ดอกคูณรอฉันอยู่ตรงนี้นะ อย่าไปไหนซะล่ะ ได้ค่ะคุณนาย ดอกคูณสาวใช้วัย25 ปีติดตามเจ้านายมางานการกุศลของสมาคมคุณนาย เมื่อคุณหญิงพัชรีเดินเข้าไปในงานสาวใช้จึงได้เดินออกมารอที่ด้านหน้าโรงแรมก่อนที่เธอจะพบกับรถสปอร์ตคันหรูสีแดงสวยสดสะดุดตาจอดอยู่ใกล้ๆพระเจ้านั่นมันรถในฝันของฉันเลยนี่นาเมื่อไหร่นะฉันจะมีวาสนาได้นั่งกับเขามั่งหญิงสาวมองซ้ายมองขวาจนแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่ในรถเธอจึงเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วใช้สองฝ่ามือลูบๆคลำๆไปทั่วคันรถอย่างชื่นชมแต่ทันใดนั้นเองก็มีเสียงชายคนหนึ่งตะเบงเสียงไล่อย่างไม่พอใจนี่คุณมายืนทำอะไรที่รถของผมน่ะน้ำเสียงดุดันไม่เกรงใจใครของเจ้าของรถคันหรูอย่างไม่พอใจที่เห็นหญิงแปลกหน้ามายืนทำลับๆล่อๆอยู่ข้างรถหรูของเขาหญิงสาวสะดุ้งจนตัวโยงอุ๊ยขอโทษค่ะพอดีฉันจำผิดคิดว่าเป็นรถของเพื่อนฉันนะคะเธอยิ้มแห้งๆก่อนจะรีบดึงมือกลับมารวบไว้ที่ลำตัวโดยที่เล็บยาวของเธอเผลอไปข่วนโดนรถของเขาอย่างไม่ตั้งใจขอโทษนะครับผมนึกว่าเป็นพวกขโมยงัดแงะคุณอย่าถือโทษโกรธผมเลยนะครับว่าแต่คุณมางานสมาคมด้วยเหรอครับอ๋ออ๋อค่ะดิฉันมากับคุณแม่นะคะดอกคูณแม้ว่าเธอจะเป็นสาวใช้แต่วันนี้หญิงสาวไม่ได้ใส่เสื้อยืดคอกลมเหมือนทำงานบ้านปกติเธอสวมใส่ชุดสวยเข้ากับงานทุกคนจึงเข้าใจว่าเธอเป็นแขกในงานชายหนุ่มได้ยินดังนั้นก็เชื่อสนิทใจพร้อมกับยิ้มให้อย่างเป็นมิตรแบบนี้นี่เองผมก็มากับคุณแม่เหมือนกันผมชื่อพานุวัฒน์นะแล้วคุณชื่ออะไรครับดิฉันชื่อนิพาพรค่ะถ้าไม่มีอะไรแล้วดิฉันขอตัวก่อนนะคะดอกคูณรีบเดินจ้ำอ้าวอย่างมีพิรุธกลับเข้าไปในโรงแรมทันทีเพราะกลัวว่าเขาจะจับได้ชายหนุ่มมองตามแบบงงๆยกมือขึ้นมาเกาหัวแกลกๆก่อนจะพึมพำลอยๆออกมาอะไรของเขานะยังไม่ได้ถามเลยว่าแม่ชื่ออะไรบ้านอยู่ที่ไหนเฮ้ย เพราะตอนนี้เขารู้สึกถูกใจนิพาพรเข้าให้แล้ว ชายหนุ่มพยายามมองหาเธอเพราะอยากรู้จักเธอให้มากกว่านี้ เมื่อดอกคูณหลบสายตาเข้ามาพ้นแล้ว เธอก็ถึงกับถอนหายใจด้วยความโล่งอกเฮ้ยเกือบไปแล้วเราโชคดีนะที่คุณหญิงให้เราใส่ชุดคุณนี้ไม่งั้นสวยแน่เลย ดอกคูณจำต้องโกหกเขาไปว่าเธอเป็นลูกสาวไฮโซเพราะเธอกลัวว่าตัวเองจะมีความผิดที่ไปจับต้องรถหรูของเขาหลังจากงานเลี้ยงจบลงดอกคูณก็เดินถือกระเป๋าให้คุณหญิงเจ้านายของเธอและเดินเคียงคู่กันมาราวกับเป็นลูกสาวมากกว่าคนใช้เพราะเธอสวมใส่ชุดหรูหราผิวพรรณดูมีออร่าสมกับเป็นสาวเมืองเหนือ ดูไม่เหมือนสาวใช้แม้แต่น้อยพานุวัฒน์ยืนอยู่อีกมุมหนึ่งของโรงแรมบังเอิญเหลือบไปเห็นดอกคูณเดินเคียงคู่มากับคุณหญิงเข้าพอดีเอ๊ะนั่นคุณน้าพัชรีนี่นะที่แท้เธอก็เป็นลูกสาวของคุณน้านี่เองตอนนี้พานุวัฒน์ก็รู้แล้วว่าจะทำความรู้จักกับเธอได้อย่างไรเพราะคุณหญิงพัชรีเขาก็รู้จักดี เมื่อดอกคูณและเจ้านายของเธอกลับถึงบ้านก็พบกับลูกสาวตัวจริงของเจ้าของบ้านเธอเป็นคนน่ารักไม่ถือตัวกับดอกคูณก็เป็นกันเองแล้วทั้งคู่ก็สนิทกันมากเมื่อเห็นดอกคูณเดินเข้าบ้านพร้อมกับมารดาเธอก็ถามอย่างเป็นกันเองเป็นไงดอกคูณไปงานเลี้ยงกับคุณแม่สนุกหรือเปล่าสนุกกันอะไรล่ะคะคุณนี้
เกือบซวยแล้วสิคะอะไรนะคืออย่างนี้ค่ะดอกคูณเธอเล่าให้นิพาพรฟังอย่างละเอียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอเมื่อตอนกลางวันยกเว้นเรื่องที่เธอโกหกเขาว่าเป็นลูกสาวไฮโซรถสปอร์ตสีแดงสดอย่างนั้นเหรอใช่แล้วค่ะคุณนี้ป้ายทะเบียนก็มีแต่เลข9ตัวเดียวแต่ตัวอักษรหนูจำไม่ได้ค่ะ ถ้ารถสปอร์ตคันหรูสีแดงสดเลขทะเบียนตามที่เธอพูดแล้วก็ถ้าฉันเดาไม่ผิดน่าจะเป็นรถของลูกชายคุณป้าอรวรรณน่ะคุณนายอรวรรณที่ชอบมาบ้านเราบ่อยๆใช่ไหมคะคุณนี้ใช่นั่นแหละมีอะไรหรือเปล่าดูหน้าซีดเชียวดอกคูณรีบปฏิเสธเธอไม่กล้าบอกความจริงกับนิพาพรเรื่องที่เธอโกหกชายหนุ่มคนนั้นว่าเธอเป็นลูกสาวของคุณหญิงพัชรี และที่ดอกคูณต้องทำหน้าซีดเผือดก็เพราะเธอกลัวอีกว่าถ้าวันหนึ่งเธอจะต้องเจอกับผู้ชายที่ชื่อพานุวัตรแล้ววันนั้นเขาจับได้ว่าเธอเป็นเพียงคนใช้ไม่ใช่ลูกคุณหนูไฮโซชายหนุ่มคงจะเอาเรื่องที่เธอเข้าไปวุ่นวายกับรถของเขาให้เป็นรอยอย่างแน่นอนแต่เธอไม่แน่ใจว่ารถหรูคันดังกล่าวราคามันแพงขนาดไหนจึงแกล้งถามเจ้านายของเธอ คุณนิคะ แล้วไอ้รถคันนั้นอะมันราคาเท่าไหร่เหรอคะ อืม ก็คงไม่ต่ำกว่า50 ล้านน่ะ50 ล้าน โอ้ยจะเป็นลม อะไรกัน เนี่ยอย่าบอกนะว่าเธอไปทำอะไรรถของเขาเป็นรอยขีดข่วนเข้าแล้ว ก็ไม่เชิงหรอกค่ะคุณหนู ดอกคูณทำหน้าเจือนรู้สึกอยากจะตายแล้วเกิดใหม่ที่จริงเธอก็พอจะรู้ราคาคร่าวๆแต่ก็ไม่คิดว่าจะแพงเกินกว่าที่เธอคิดไว้ขนาดนั้นในขณะที่นายพานุวัตรก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เมื่อนึกถึงหญิงสาวที่พบเจอในโรงแรมจนมารดาต้องสะกิดลูกชายให้รู้ตัวพานุวัตรมีอะไรหรือเปล่าแม่เห็นแกยิ้มตั้งแต่ออกมาจากงานละ อ๋อ คืออย่างนี้ครับแม่ ชายหนุ่มจึงได้เล่าให้ผู้เป็นแม่ฟังว่าเขาได้เจอรักแรกพบเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมา แล้วเธอก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกล เป็นคนกันเองทั้งนั้น จริงเหรอ แต่เอ๊ะ วันนี้แม่ก็เห็นพัชรีมาคนเดียวนะ แต่สงสัยลูกสาวคงจะอยู่ข้างล่างละมั้งแม่ถึงไม่เห็นเธอ แม่ครับ แม่อย่าบอกเรื่องนี้กับคุณน้านะครับ เอาไว้รอให้ผมจีบเธอได้ติดก่อน เอาอย่างนั้นเหรอลูก แล้วแต่ลูกก็แล้วกัน เรื่องความรักแม่ไม่เข้าไปวุ่นวาย แต่ถ้ามีอะไรให้แม่ช่วยก็บอกนะ ครับแม่ แม่น่ารักที่สุดเลย ผมรักแม่นะครับ ชายหนุ่มสวมกอดมารดาพร้อมกับหอมแก้มไปฟอดใหญ่ ก่อนจะแยกย้ายกันเข้าห้องนอนค่ำคืนนี้แม้พระจันทร์จะมีเพียงครึ่งเสี้ยวแต่พานุวัตรก็รู้สึกว่าดวงจันทร์ของวันนี้สวยที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมาเพราะมันมีภาพของหญิงสาวปรากฏอยู่บนท้องฟ้าและส่งยิ้มมาให้เขาอย่างหวานซึ้งและกว่าเขาจะหลับตาลงได้ก็ปาเข้าไปเที่ยงคืนเช้าวันใหม่ดอกคูณเอ้ยดอกคูณขาคุณนายหนูอยู่นี่ค่ะดอกคูณรีบวิ่งไปหาคุณหญิงพัชรีทันทีที่ได้ยินเสียงเรียกเมื่อไปถึงก็พบว่าคุณนายของเธอยืนถือกล่องใบเล็กๆรออยู่ก่อนแล้วคุณนายมีอะไรจะใช้หนูล่ะคะ เดี๋ยวช่วยเอาพัสดุกล่องนี้ไปส่งให้ฉันทีนะ ได้เลยค่ะ ดอกคูณจะรีบไปเดี๋ยวนี้ค่ะ สาวใช้รับพัสดุจากมือของเจ้านาย แล้วนำไปวางลงในตะกร้ารถจักรยานคู่ใจ ก่อนที่เธอจะปั่นออกไปจากบ้านหลังใหญ่ ตรงไปยังไปรษณีย์ที่อยู่ไม่ไกลนัก ระหว่างทางเธอก็ปั่นไปพร้อมกับฮัมเพลงไปด้วยอย่างอารมณ์ดี
แต่ทันใดนั่นเองพานุวัตรที่ขับรถผ่านมาทางนี้ก็หันไปเห็นเธอเข้าพอดี เอ๊ะ นั่นมันคุณดอกคูณนี่ เขาตัดสินใจขับรถจอดขวางทาง ดอกคูณตกใจกำเบรกเต็มที่จนตัวโก่ง แล้วคนขับรถก็เปิดประตูลงมาอย่างช้าๆ แล้วก็มายืนข้างรถหรูของเขา ชายร่างสูงโปร่งอยู่ในเสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาว ยืนแก้กล่อก่อนที่เขาจะถอดแว่นตาดำออก หญิงสาวเห็นดังนั้นก็แทบช็อก นี่มันอะไรกันเนี่ย เธอสั่นไปหมด พูดจาติดๆขัดๆคุณพานุวัตร ดีใจจังที่คุณจำผมได้ เอา้า เดี๋ยวสิครับ จะรีบไปไหน พานุวัตรไม่ทันจะพูดอะไร โดกคูณก็รีบหันหัวจักรยานแล้วปั่นหนีทันที แต่ชายหนุ่มก็ตั้งสติได้ กระโดดขวางทางทันควัน เดี๋ยวสิคุณ จะรีบไปไหนครับ คุณมีอะไรหรือเปล่าคะ ฉันจะรีบไปส่งพัสดุให้คุณนาย เอ้ย คุณแม่นะคะ งั้นดีเลย เดี๋ยวผมไปส่ง คุณจะได้ถึงเร็วขึ้น ดีไหม สาวใช้ตาลุกวาว ความฝันที่เธอจะได้นั่งรถราคาหลัก10 ล้าน มันอยู่ไกลแค่เอื้อม แต่วันนี้คุณดูแต่งตัวชิลจังเลยนะครับ แต่ก็น่ารักดี อ๋อ ค่ะ ปกติถ้าไม่ได้ไปไหน ฉันก็ชอบใส่เสื้อยืดตลาดนัดนะคะ มันสบายดีนะคะ ชายหนุ่มได้ยินดังนั้นยิ่งทำให้เขาปลื้มเธอหนักขึ้นจากเดิม ดีครับ ผมชอบ คุณเนี่ย ขนาดรวยไม่รู้จะรวยยังไง ก็ยังใช้ชีวิตติดดิน ไม่ติดหรู สมัยนี้ผู้หญิงแบบนี้หายากแล้วนะครับ อ่ะ ค่ะ ดอกคูณ เธอได้แค่คิดในใจว่า อะไรมันจะบังเอิญและลงตัวขนาดนี้ หรือว่าชายหนุ่มคนนี้จะเป็นราชรถมาเกย เธอนิ่งอยู่นานจนคู่สนทนาสงสัย คิดอะไรอยู่แล้วครับ ขึ้นรถเถอะ เดี๋ยวผมไปส่ง หนุ่มหล่อมาดเท่เดินมาเปิดประตูให้เธอ ด้วยท่าทีที่สุภาพทำให้ดอกคูณรู้สึกปลาบปลื้ม จนเธอเผลอจ้องหน้าชายหนุ่มอย่างไม่กระพริบ ก่อนที่มุมปากของเขาจะยกยิ้มให้เธออย่างเท่ วินาทีนี้ในใจของสาวใช้แทบละลาย เธอทั้งหยิกและดึงแขนของตัวเอง ให้มันตื่นจากความฝัน แต่ โอ๊ย เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เปล่าค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ ไปกันเถอะค่ะ ชายหนุ่มเจ้าของรถ ยกรถจักรยานคันเล็กของเธอ ไปแอบเอาไว้ที่ข้างพุ่มไม้ ก่อนที่จะเข้าไปในรถและขับออกไปอย่างช้าๆ ระหว่างทางหญิงสาวนั่งตัวเกรงเหมือนหุ่นยนต์ ชายคนขับจึงชวนเธอคุยแก้เขิน ดอกคูณเริ่มรู้สึกดีขึ้น จึงพูดไม่หยุดปาก บางคำก็มีหลุดออกมาบ้าง แต่ก็แก้ตัวได้ทันที ถึงแล้ว ให้ผมลงไปเป็นเพื่อนไหมครับ ไม่เป็นไรค่ะ แป๊บเดียวเอง เดี๋ยวฉันมา คุณรออยู่ที่นี่นะคะ ที่จริงแล้ว หญิงสาวต้องรีบปฏิเสธ เพราะว่าเธอกับพนักงานร้านพัสดุรู้จักและสนิทกันเป็นอย่างดี ดอกคูณกลัวว่าแผนจะแตก เพราะทันทีที่ก้าวขาเข้าไปในสำนักงาน พนักงานในนั้นก็ทักทายเธออย่างเป็นกันเอง อ้าว ดอกคูณ นี่นั่งรถใครมาน่ะ อย่าบอกนะว่าเป็นแฟนของเธอ แหม เธอก็พูดเกินไป ฟงแฟนอะไรกันล่ะ แค่คนรู้จักกันเท่านั้นเอง ไม่อยากก็รู้แฮะ ว่าเธอมีเพื่อนไฮโซขนาดนี้ โอ๊ย เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะ อ่ะนี่ ฉันมาส่งพัสดุให้คุณนาย ฝากจัดการให้ด้วยนะ ฉันไปก่อนละ พนักงานในร้านต่างพากันอิจฉาตาร้อน พวกเขาได้แอบนินทาลับหลังว่า การเป็นคนใช้ก็ดีเหมือนกัน ได้มีเพื่อนเป็นไฮโซ แถมยังได้นั่งรถหรูราคาหลักล้าน น่าไปสมัครเป็นคนใช้มากกว่ามาทำงานแบบนี้เสียอีก เสร็จจากธุระดอกคูณก็เดินกลับมาที่รถ ที่ชายหนุ่มยืนรออยู่ เป็นไงครับ เรียบร้อยไหมครับ ค่ะ เรียบร้อยดีค่ะ เอ่อ ถ้าคุณไม่รีบกลับบ้าน ผมว่าจะชวนคุณ
ไปทานมื้อเช้าใกล้ๆแถวนี้คุณสะดวกไหมครับแต่ฉันแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะคะคุณไม่กลัวขายหน้าเขาหรอคะชายหนุ่มหัวเราะเบาๆก่อนที่จะตอบเธอไปว่าถ้าหากเขาได้ยินใครพูดถึงเธอในทางที่ไม่ดีเขาจะเป็นคนจัดการและปกป้องเธอเองได้ยินแบบนั้นโดคูนก็รู้สึกเหมือนว่าตัวเองเป็นซินเดอเรลล่าเมืองไทยที่ได้มาพบรักกับเจ้าชายหนุ่มหล่ออย่างไม่คาดฝันในขณะเดียวกันที่บ้านของคุณหญิงพัชรีนิพาพรที่ยังไม่เห็นหน้าดอกคูณตั้งแต่เช้าก็หันไปถามบรรดาที่นั่งดูทีวีอยู่ในห้องรับแขกคุณแม่คะเห็นดอกคูณไหมคะดอกคูณเหรอลูกอ๋อแม่ใช้ไปส่งพัสดุตั้งแต่เมื่อเช้าแต่เอ๊ะนี่มันก็เกือบ2 ชั่วโมงแล้วนะทำไมยังไม่กลับมาอีกสงสัยรถจักรยานจะยางรั่วอีกแล้วมั้งคะแม่คงจะใช่สงสัยจะต้องซื้อคันใหม่ให้แล้วล่ะเสียงจามดังขึ้นติดกันดอกคูณจึงนึกขึ้นได้ว่าเธอออกมาจากบ้านนานเกินไปแล้วหญิงสาวจึงรีบขอตัวกลับบ้านทันทีเพราะกลัวว่าเจ้านายจะสงสัยเดี๋ยวผมไปส่งไม่เป็นไรหรอกค่ะอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองฉันเดินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วฉันไปก่อนนะคะขอบคุณมากนะคะไว้ค่อยเจอกันใหม่เธอรีบพรวดพลาดออกจากร้านไปทันทีปล่อยให้ชายหนุ่มนั่งสงสัยซึ่งมันเหมือนฉากในตอนเที่ยงคืนที่ซินเดอเรลล่าวิ่งออกจากงานและทำรองเท้าแก้วหลุดเอาไว้ข้างหนึ่งยังไงอย่างนั้นแต่งานนี้ไม่ใช่รองเท้าแก้วแต่เป็นกุญแจที่ดอกคูณลืมเอาไว้เอ๊ะนี่มันกุญแจอะไรคุณนิพาพรครับคุณลืมกุญแจบ้านไว้ครับอ้าวไปซะละไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาไปให้ที่บ้านก็ได้ในขณะเดียวกันดอกคูณที่คว้าจักรยานตนเองได้ก็รีบปั่นจักรยานด้วยความเร็วที่สามารถแซงรถมอเตอร์ไซค์ได้อย่างสบายๆจนพี่วินที่กำลังวิ่งอยู่ในซอยต้องอ้าปากค้างนั่นไงพูดถึงก็มาโน่นแล้วไงดอกคูณรถยางรั่วอีกแล้วสิอ๋อค่ะคุณนายรอบนี้รั่วเกือบ10 แผลนะคะเอาละไว้ฉันจะซื้อคันใหม่ให้แล้วกันนะแต่เดี๋ยวฉันกับลูกนี้จะออกไปข้างนอกเธอก็เฝ้าบ้านไปก่อนแล้วกันนะแล้ว2 คนแม่ลูกก็ขับรถเก๋งป้ายแดงออกไปจากบ้านในเวลาเดียวกันก็สวนทางกับรถสปอร์ตคันหรูสีแดงของนายพานุวัฒน์ซึ่งนิพาพรจำได้แม่นยำเอ๊ะนั่นมันรถลูกชายคุณป้าอรวรรณนี่คะคุณแม่แม่ว่าลูกน่าจะจำผิดแล้วมั้งเขาจะมาทำอะไรแถวนี้แม้ว่านิพาพรจะไม่ได้สนิทกับลูกชายของนางอรวรรณแต่ตระกูลของชายหนุ่มก็ใหญ่โตเป็นที่รู้จักของแวดวงไฮโซอีกทั้งเขาก็เป็นประธานหนุ่มไฟแรงที่มีผลงานโดดเด่นปรากฏในสื่อหลายสำนักให้เห็นอยู่บ่อยครั้งรถสปอร์ตคันหรูสีแดงแล่นเข้ามาจอดที่หน้าบ้านหลังใหญ่ก่อนที่เจ้าของรถมาสเท่จะเดินมาอยู่ที่หน้าประตูใหญ่ของบ้านแต่ตอนนั้นภายในบ้านเงียบเชียบเพราะมีเพียงดอกคูณคนเดียวเท่านั้นและเธอก็อยู่ที่หลังบ้านชายหนุ่มสอดสายตาเข้าไปภายในบ้านก็ไม่พบใครเอะทำไมบ้านถึงเงียบจังนะพานุวัฒน์ตัดสินใจกดกริ่งหน้าบ้านซึ่งขณะนั้นโดดคูณก็กำลังทำความสะอาดบ้านอยู่เมื่อได้ยินเสียงกริ่งก็คิดว่าเจ้านายของเธอกลับมาใครมาน่ะหรือว่าคุณนายจะลืมของหญิงสาวรีบวิ่งไปที่ประตูใหญ่หน้าบ้านทันทีในขณะที่มือข้างหนึ่งยังคงถือไม้กวาดอยู่แต่ทันทีที่เปิดประตูออกไปเธอก็ต้องตกตะลึงมือไม้อ่อนจนไม้กวาดในมือร่วงหล่นลงพื้นคุณพานุวัฒน์เอ่อคุณมาหาใครคะอ๋อผมก็เอากุญแจมาให้คุณน่ะคุณลืมไว้ที่ร้านอาหารว่าแต่นี่
กำลังทำอะไรอยู่ครับชายหนุ่มมองไปที่ไม้กวาดที่วางอยู่กับพื้นที่เพิ่งร่วงหล่นจากมือของหญิงสาวตรงหน้าเธอรู้สึกหน้าชาตัวเย็นเฉียบแล้วฉีกยิ้มแย้ๆก่อนจะตอบเขาไปอย่างหน้าตาเฉยว่าเธอกำลังทำความสะอาดบ้านนี่คุณทำเองทั้งหมดเลยเหรอแล้วแม่บ้านไม่มีหรอครับมมีค่ะแต่บังเอิญเขาลากลับบ้านไปดูแลแม่ที่ป่วยนะคะฉันก็เลยทำเองทั้งหมดอย่างที่คุณเห็นนี่แหละค่ะพานุวัฒน์ชะเง้อมองเข้าไปในบ้านก็เห็นว่ามีกิ่งไม้ที่ยื่นออกมาเกะกะเขาจึงอาสาขอเข้าไปตัดแต่งกิ่งไม้ให้ดูสวยงามขึ้นแต่หญิงสาวอึกอักไม่อยากให้เขาอยู่นานเกรงความลับจะแตกด้านชายหนุ่มก็ไม่ฟังถือวิสาสะเดินเข้าไปดื้อไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณกลับไปทำงานเถอะค่ะพอดีฉันว่างเดี๋ยวฉันทำไปเรื่อยๆก็เสร็จเองไม่เป็นไรนี่ก็เพิ่ง10 โมงเองเดี๋ยวผมเข้าบริษัทตอนบ่ายๆก็ได้คุณช่วยหยิบกรรไกรตัดแต่งกิ่งมาให้ผมหน่อยนะเดี๋ยวผมตัดให้ดอกคุณเห็นว่าคุณนายไม่อยู่อีกอย่างแต่งกิ่งก็คงใช้เวลาไม่นานหญิงสาวจึงได้หยิบอุปกรณ์เครื่องมือมาส่งให้กับเขาระหว่างที่ตัดแต่งกิ่งไม้ดอกคูณก็ช่วยหยิบกิ่งไม้ไปกองไว้รวมกันมีบ้างที่กิ่งไม้เล็กๆร่วงหล่นไปโดนหญิงสาวทำให้เธออดขำไม่ได้เสียงหัวเราะคิกคักราวกับเป็นคนสนิทสนมเหมือนโลกทั้งใบเป็นของพวกเขาหลังจากตัดแต่งกิ่งไม้ได้สักพักดอกคูณก็ได้เดินเข้าไปในบ้านแล้วก็เดินกลับมาพร้อมกับน้ำดื่มเย็นๆ1 แก้วก่อนจะยื่นให้เขาที่เหงื่อโทรมกายคุณดื่มน้ำก่อนนะคะขอบคุณครับนี่ก็ใกล้จะบ่ายแล้วฉันว่าคุณพอเถอะเท่านี้เถอะค่ะเดี๋ยวฉันทำเองขอบคุณมากนะคะใบหน้าหวานปะปนไปด้วยหยาดเหงื่อเอ่ยขึ้นชายหนุ่มเห็นดังนั้นก็หยิบผ้าเช็ดหน้าจากกระเป๋าเสื้อทำทีจะเช็ดหน้าให้กับเธอหน้าคุณเลอะเทอะไปหมดแล้วอุ๊ยเดี๋ยวฉันเช็ดเองก็ได้ค่ะก็ได้ครับนี่ครับผ้าเช็ดหน้าถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับอ้อถ้าไม่รังเกียจผมขอเบอร์โทรศัพท์คุณหน่อยได้ไหมครับเผื่อว่ามีอะไรจะได้โทรคุยกันได้หญิงสาวทำหน้าลังเลก่อนที่ชายหนุ่มจะส่งนามบัตรให้กับเธอถ้าคุณยังไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนี่เป็นนามบัตรของผมถ้าคุณมีเรื่องร้อนใจหรือไม่สบายใจก็โทรหาผมได้นะครับผมจะรอฝ่ามือบางหยิบกระดาษแผ่นเล็กจากมือของชายหนุ่มพร้อมกับพยักหน้ายิ้มรับก่อนที่ทั้งสองจะแยกย้ายไปทำงานตามหน้าที่ของตนเองเสียงถอนหายใจนับ10 ครั้งของดอกคูณดังขึ้นนี่ถ้าคุณพานุวัตรรู้ว่าเราเป็นแค่สาวใช้เขาคงจะโกรธและเกลียดเราหน้าดูคงไม่อยากรู้จักเราแน่โอ๊ยนี่ฉันจะทำยังไงดีจะบอกเขาไปตรงๆก็กลัวจะเสียเขาไปรักเขาแม้จะรู้จักกันได้ไม่นานแต่ด้วยอาการและท่าทางของพานุวัตรสื่อความหมายเป็นในชัดเจนว่าเขารู้สึกยังไงกับเธอทำให้ดอกคูณเผลอใจไปให้เขาเต็มร้อยอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้จนในที่สุดทั้งคู่ก็ตกอยู่ในสถานะเป็นแฟนกันแต่ก็ไม่ได้หวือหวาไปไหนมาไหนด้วยกันเหมือนคู่รักทั่วไปเพราะดอกคูณยังคงเจียมเนื้อเจียมตัวและเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าเธอเป็นใครและเขาเป็นใคร3 วันผ่านไปพานุวัฒน์เฝ้ารอรับโทรศัพท์จากเบอร์แปลกที่ยังไม่ได้บันทึกไว้ในเครื่องแต่ก็ต้องผิดหวังตามเคยเขาพึมพำออกมาด้วยความน้อยใจทำไมไม่โทรมาหาเราบ้างนะหรือว่าเธอไม่คิดถึงเราเลยในขณะที่ฝ่ายหญิงก็มีอาการไม่ต่างกันเดินไปเดินมาและหันไปมองนามบัตรใบนั้นอยู่เป็นระยะลองโทรไปหน่อยก็แล้วกันดอกคูณตัดสินใจหยิบมือถือขึ้นมากดเบอร์โทรตามนามบัตรที่ได้มาทันทีที่มีสายโทรเข้าชายหนุ่มก็รีบกดรับทันทีเช่นกันเนื่องจากเขาเฝ้ารออยู่แล้วฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ทันใดนั้นเองเสียงของคุณนายก็ดังขึ้นแทรกเข้ามาตามสายดอกคูณเอ้ยขาคุณนายเอารับเงินนี่ไปค่าอะไรล่ะคะคุณนายคุณหญิงพัชรีได้ให้เงินพิเศษดอกคูณที่ตัดแต่งกิ่งไม้จนดูสะอาดตาฉันว่าจะให้ตั้งแต่ต้นเดือนแล้วแหละแต่ก็ลืมน่ะทำสวนเป็นก็ไม่บอกฉันโถคุณนายแค่ตัดแต่งกิ่งแค่นั้นเองสบายมากค่ะฮะหญิงสาวรีบหยิบโทรศัพท์ที่ถืออยู่ในมือขึ้นมาดูก่อนจะพบเวลาในการพูดคุยขึ้นโชว์อยู่ที่หน้าจอเธอตกใจมากไม่รู้ว่าปลายสายนั้นได้ยินอะไรไปบ้างแย่แล้วสวยแล้วฉันแล้วนี่คุณพานุวัฒน์จะได้ยินเราคุยกับคุณนายไหมนะตายตายตายแย่แล้วเธอรีบกดวางสายทันทีแต่ก็สายไปเสียแล้วดอกคูณอย่างนั้นเหรอชายหนุ่มพึมพำออกมาเขาชักสงสัยว่าคนที่โทรหาเขาเมื่อสักครู่ใช่นิพาพรหรือไม่แต่เมื่อสักครู่เขาก็ได้ยินเสียงคุณน้าพัชรีพูดถึงเรื่องการตัดแต่งกิ่งไม้ซึ่งเหตุการณ์มันคลับคล้ายคลับคลานี่มันอะไรกันชายหนุ่มนั่งคิดทบทวนอยู่สักพักก่อนที่เขาจะคิดอะไรขึ้นมาได้และได้หยิบโทรศัพท์กดเบอร์ออกหาแม่ของเขาทันทีก็หนูนิพาพรไงอะไรกันไหนแกเคยบอกแม่ว่าแกชอบลูกสาวของคุณน้าพัชรีแล้วทำไมถึงไม่รู้จักชื่อแซ่หนูนิล่ะแล้วนี่จีบกันยังไงตั้งหลายเดือนไม่ถามชื่อไม่ถามแซ่ล่ะฮะพอดีเรามีชื่อเรียกตามภาษาวัยรุ่นนะครับแม่พานุวัฒน์รีบเปลี่ยนเรื่องสนทนาก่อนที่เขาจะวางสายและมานั่งคิดทบทวนถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาอีกครั้งเธอเป็นใครกันแน่ดอกคูณที่แน่ๆนิพาพรคนรักของเขาไม่ได้เป็นลูกสาวไฮโซอย่างที่เธอเคยแอบอ้างเพราะพานุวัฒน์เขารู้จักแม่ว่าคุณหญิงพัชรีมีลูกสาวเพียงคนเดียวมีหนามซ้ำเธอก็ไม่ได้มีนามว่านิพาพรชายหนุ่มพยายามค้นหารูปภาพของลูกสาวคุณหญิงพัชรีในหน้าหนังสือพิมพ์หลายฉบับอย่างขมักเขม้นต้องมีบ้างสินะจนแล้วจนรอดก็ไม่พบสุดท้ายเขาจึงคิดขึ้นมาได้และเป็นวิธีเดียวนั่นก็คือเขาต้องไปที่บ้านของคุณหญิงพัชรีไปดูให้เห็นกับตาว่าหญิงสาวที่เขาคบหาอยู่นั้นแท้จริงแล้วเธอเป็นใครกันแน่และเกี่ยวข้องกับคุณหญิงพัชรีอย่างไรพานุวัฒน์จึงถือโอกาสนี้พามารดาไปเยี่ยมคุณน้าพัชรีถึงที่บ้านโดยไม่ได้นัดหมายล่วงหน้าทำให้คุณหญิงเจ้าของบ้านไม่ทันเตรียมตัวต้อนรับเมื่อมีรถยนต์มาจอดที่หน้าบ้านจึงรู้สึกแปลกใจและยิ่งแปลกใจเมื่อเจ้าของรถคันดังกล่าวคือคุณหญิงอรวรรณเพื่อนสนิทนั่นเองอ้าวอรวรรณไปไงมาไงถึงได้มาที่บ้านฉันได้เนี่ยพานุวัฒน์ก็มาด้วยเหรอลูกครับคุณน้าสวัสดีครับชายหนุ่มยกมือไหว้เจ้าของบ้านอย่างนอบน้อมก่อนที่คุณหญิงเจ้าของบ้านจะเชิญเพื่อนสนิทและลูกชายเข้าไปในบ้านระหว่างทางก็คุยกันตามภาษาเพื่อนสนิทที่ไม่ได้เจอกันนานก็ไม่มีอะไรหรอกพัชรีพอดีวันนี้ฉันก็ผ่านมาแถวนี้ก็เลยแวะเข้ามาเยี่ยมบ้านเธอสักพักว่าแต่หนูนิไม่อยู่เหรออ๋อยายนิดน่ะเหรอวันนี้ไม่อยู่หรอกจังหวะนั้นเองพัชรีก็ได้เรียกคนใช้นำน้ำมาเสิร์ฟให้กับแขกดอกคูณดอกคูณเอ้ยเอ๊ะไปไหนของเขานะเดี๋ยวเธอนั่งรอฉันเดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้สงสัยยายดอกคูณจะอยู่หลังบ้านน่ะเมื่อคุณหญิงพัชรีเดินตรงเข้าไปในห้องครัวพานุวัฒน์ก็ได้ขออนุญาตแม่ออกไปเดินสูดอากาศที่หน้าบ้านและแอบมองหาหญิงสาวที่ชื่อดอกคูณไปทั่วบริเวณไปไหนของเขานะ
เขากวาดสายตาไปรอบๆแต่ก็ไม่พบในสิ่งที่เขากำลังมองหาก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรกระทบกันบางอย่างพานุวัตรจึงเดินตรงไปตามเสียงนั้นแล้วเขาก็ได้เห็นได้ยินในสิ่งที่เขากำลังค้นหาโดยบังเอิญเขาแอบหลบอยู่ข้างแท้งน้ำข้างบ้านเพื่อแอบฟังเสียงของผู้หญิงสองคนคุยกันบริเวณนั้นคนแรกคือคุณน้าพัชรีเจ้าของบ้านอีกคนคือดอกคูณหญิงสาวที่เขากำลังค้นหาความจริงดอกคูณนี่มายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ฉันเรียกตั้งนานคุณผู้หญิงเรียกหนูทำไมล่ะคะพอดีหนูเห็นงูมันเลื้อยเข้ามาในห้องเก็บของก็เลยออกมาดูซะหน่อยนะคะตายละงูเหรอระวังด้วยนะเกิดมันเป็นงูเห่าฉกตายได้นะไปโทรเรียกรถมูลนิธิมาจัดการจะดีกว่าไม่น่าจะใช่นะคะหนูเห็นหางมันแวบๆน่าจะเป็นงูเขียวมากกว่าค่ะเออนั่นระวังตัวด้วยล่ะฉันเข้าไปในบ้านดีกว่าเดี๋ยวมันเลื้อยมาฉกฉันแย่เลยพานุวัตรยืนหลบมุมอยู่ข้างแท้งน้ำเขาได้ยินทุกถ้อยคำอย่างชัดเจนที่ดอกคูณพูดกับคุณน้าพัชรีชายหนุ่มแม้มปากกัดฟันด้วยความโกรธที่เขาถูกสาวใช้หลอกว่าเธอเป็นลูกสาวของเจ้าของบ้านในตอนนั้นเขาอยากไปถามเธอตรงๆว่าที่ผ่านมาเธอโกหกเขาทำไมแต่คิดอีกทีถ้าทำแบบนั้นมันก็คงไม่สนุกเพราะผู้หญิงที่ลวงโลกอย่างเธอคงได้รับผลการกระทำของตัวเองพานุวัตรตัดสินใจเดินกลับเข้าไปในบ้านก่อนที่สองแม่ลูกจะขอตัวกลับโดยที่ดอกคูณก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนรักของเธอได้มาหาที่บ้านเธอเห็นรถที่หน้าบ้านก็แปลกใจเอ๊ะนั่นรถใครกันคุณนายมีแขกเหรอสาวใช้ได้แต่ยืนมองดูรถที่ขับออกไปด้วยความสงสัยแต่คนที่อยู่ภายในรถนั่นก็คือพานุวัตรเขารู้สึกเสียใจที่ถูกคนรักหลอกลวงล้อเล่นกับความรู้สึกของเขาในชีวิตของเขาสิ่งที่เกลียดมากที่สุดคือการโกหกระหว่างทางกลับบ้านมารดาก็สังเกตว่าลูกชายมีอาการเหงาหงอยจึงถามลอยๆออกไปเป็นอะไรเหรอลูกหรือว่ารู้สึกผิดหวังที่ไม่ได้เจอหนูนี้น่ะเปล่าหรอกครับแม่แม่ครับตอนที่แม่จับได้ว่าพ่อโกหกแม่ในเรื่องที่แม่เกลียดที่สุดแม่ได้ให้อภัยพ่อไหมครับอืมมันก็แล้วแต่เรื่องที่พ่อจะโกหกแม่นะแต่อย่างเรื่องล่าสุดที่พ่อแกแอบไปมีกิ๊กแล้วมาโกหกแม่เรื่องนี้แม่รับไม่ได้ว่าแต่ลูกถามทำไมหรือว่าหนูนี้ไปโกหกลูกอย่างนั้นหรือเปล่าหรอกครับแม่ผมแค่อยากรู้ว่าเหตุผลที่คนเราต้องโกหกกันมันเป็นเพราะอะไรกันแน่มันก็แล้วแต่นะลูกบางคนอาจจะโกหกเราเพราะว่ารักเราแต่มันก็มีบางคนที่โกหกเพราะความเห็นแก่ตัวมันขึ้นอยู่กับลักษณะนิสัยของแต่ละคนด้วยนะลูกขอบคุณครับแม่พานุวัตรรู้สึกเสียใจและยังคิดไม่ออกว่าดอกคูณโกหกเขาเพราะอะไรเป็นเพราะว่าเธอรักเขาหรือความเห็นแก่ตัวที่หวังจะอยากสบายทางลัดจึงมาล้อเล่นกับความรู้สึกของเขาในเวลานี้คนที่ให้คำตอบได้ดีที่สุดก็คงจะเป็นเพียงเธอเท่านั้นระยะหลังชายหนุ่มเริ่มตีตัวออกห่างจนหญิงสาวนั้นเริ่มสงสัยเธอจึงได้โทรศัพท์ไปหาเขาด้วยความเป็นห่วงมีอะไรน้ำเสียงที่ฟังดูเย็นชาที่เปลี่ยนไปถนัดหูทำให้หญิงสาวเริ่มใจคอไม่ดีจนเข้าใจว่าเขาอาจจะรู้ความจริงเกี่ยวกับตัวเธอแล้วแน่ๆไม่มีอะไรหรอกค่ะถ้างั้นแค่นี้นะคะปลายสายถูกตัดไปพานุวัตรกำหมัดต่อยไปที่ผนังของห้องทำงานอย่างแรงใจคอเธอจะไม่ยอมรับผิดในสิ่งที่ทำเลยใช่ไหมนี่คือความคิดที่ดังออกมาจากใจของเขาแม้อยากจะเกลียดแต่ก็ทำไม่ได้เพราะเธอคือรักแรกของเขานั่นเอง
ยิ่งนับวันทั้งสองก็ห่างเหินกันออกไปทุกทีดอกคูณที่เคยสดใสร่าเริงก็ดูซึมเศร้าอย่างเห็นได้ชัดนิพาพรสงสัยจึงได้เอ่ยถามสาวใช้ว่าเกิดอะไรขึ้นอกหัก นี่เราแอบไปมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะก็6 หรือ 7 เดือนนี่แหละค่ะคุณนี้ตั้ง7 เดือนแล้วทำไมจู่ๆถึงเลิกกันซะล่ะทันใดนั้นเองเสียงแต่รถก็ดังขึ้นดอกคูณจึงขอตัวไปเปิดประตูตามหน้าที่เดี๋ยวดอกคูณไปเปิดประตูก่อนนะคะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่ค่ะไปเถอะเมื่อประตูค่อยๆเลื่อนออกดอกคูณก็พบว่ารถที่จอดอยู่ทางเข้าบ้านเป็นรถของคนรักของเธอหญิงสาวรีบหันหน้าไปทางอื่นแต่มันก็ไม่ทันแล้วเมื่อพานุวัฒน์เห็นหน้าเธออย่างชัดเจนพร้อมกับลูกสาวของคุณน้าพัชรีตัวจริงที่ยืนอยู่ไม่ห่างจากตัวเธอชายหนุ่มก้าวขาลงจากรถด้วยสีหน้าที่เพิกเฉยและทำเหมือนไม่เห็นคนรักยืนอยู่ตรงนั้นพี่พานุวัฒน์หรือเปล่าคะครับถ้าผมเดาไม่ผิดคุณน่าจะชื่อนิพาพรเป็นลูกสาวคนเดียวของคุณน้าพัชรีใช่ไหมครับคำพูดของชายหนุ่มบอกความหมายอย่างชัดเจนว่าเขารู้ความจริงทุกอย่างหมดแล้วดอกคูณเบือนหน้าหนีไปทางอื่นและทำท่าจะเดินออกไปจากจุดนั้นนี่คุณดอกคูณหรือเปล่าครับคือดอกคูณตอบตะกุกตะกักอ้าวดอกคูณคุณพานุวัฒน์เขาเรียกน่ะไม่ได้ยินเหรอนิพาพรทักท้วงขึ้นก่อนจะแอบเห็นว่าสาวใช้ของเธอมีสีหน้าที่เศร้าและดวงตาที่แดงก่ำคล้ายคนร้องไห้หนูขอตัวก่อนนะคะคุณนี้พอดียังทำงานบ้านไม่เสร็จนะคะพูดจบเธอก็วิ่งเข้าไปในบ้านโดยไม่สนใจคำทักทายของพานุวัฒน์พี่พานุวัฒน์อย่าไปถือสายายดอกคูณเลยนะคะเธอกำลังอกหักอยู่นะคะสงสัยจะยังทำใจไม่ได้นะคะอกหักเหรอครับแล้วเธอได้บอกหรือเปล่าว่าอกหักจากใครและเพราะอะไรนิธาพรนึกสงสัยว่าทำไมชายตรงหน้าถึงดูเหมือนสนใจเรื่องราวของสาวใช้ในบ้านทั้งที่พวกเขาก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนหรือว่าแฟนหนุ่มที่ดอกคูณเล่าให้เธอฟังนั้นจะเป็นพานุวัฒน์แต่มันจะเป็นไปได้ยังไงกันนิพาพรคิดในใจก่อนที่จะอุทานออกมาคุณนี้ว่าไงครับอ๋อเปล่าค่ะว่าแต่พี่พานุวัฒน์เข้าไปในบ้านก่อนไหมคะพอดีพี่เพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามีงานค้างที่บริษัทพี่ขอตัวกลับก่อนนะครับนิพาพรเริ่มจับใจความได้จากอาการของคนทั้งสองที่ดูท่าทางมีพิรุธเมื่อชายหนุ่มขับรถออกไปหญิงสาวก็รีบเดินปรีไปหาดอกคูณเพื่อคลายความสงสัยไงทีนี้เธอจะบอกฉันได้หรือยังว่าเธอกับพี่พานุวัฒน์เป็นอะไรกันแน่นิพาพรเค้นหนักจนดอกคูณต้องพูดความจริงดอกคูณนะดอกคูณแล้วนี่นึกยังไงไปโกหกเขาแบบนั้นดอกคูณไม่ได้ตั้งใจค่ะคุณนี้มันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆแล้วพี่พานุวัฒน์เขาจะเชื่อเธอเหรอดูท่าเขาจะโกรธเธอมากด้วยช่างเขาเถอะค่ะเขาคงรังเกียจคนใช้อย่างดอกคูณปล่อยให้เขาเกลียดอย่างนั้นแหละค่ะแล้วถ้าเขารักเธอจริงๆล่ะฉันว่าเธอควรไปขอโทษเขาแล้วก็สารภาพความจริงกับเขาซะว่าเธอไม่ได้ตั้งใจมันจะเป็นทางออกที่ดีนะนิพาพรได้แนะนำทางออกที่ดีที่สุดให้กับดอกคูณเพราะหญิงสาวก็พอจะมองออกว่าชายหนุ่มนั้นมีใจให้กับสาวใช้ของเธอมันไม่มีประโยชน์แล้วล่ะค่ะคุณนี้หนูกับเขามันต่างกันยิ่งกว่าเหวกับฟ้าซินเดอเรลล่ามันคงมีแค่ในนิทานเท่านั้นล่ะค่ะดอกคูณเธอยอมตัดใจดื้อๆในขณะที่พานุวัฒน์เขาต้องการแค่คำขอโทษจากเธอเท่านั้นเมื่อความคิดมันสวนทางกันกับหัวใจ
เรื่องนี้คงต้องถึงมือนิพาพรหญิงสาวตัดสินใจนำเรื่องนี้ไปปรึกษาแม่ของเธอและแม่ของชายหนุ่มถึงว่าล่ะสิช่วงนี้ลูกชายป้าดูซึมๆที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เองคุณหญิงอรวรรณเธอไม่ได้รังเกียจดอกคูณและดอกคูณเองก็ไม่ใช่สาวใช้ธรรมดาเพราะหญิงสาวเรียนจบระดับปริญญาโทแต่ที่ต้องมาทำงานเป็นสาวใช้ก็เพราะว่าพัชรีได้ชักชวนหรือจะเรียกว่าขอร้องก็ได้เพราะเมื่อหลายปีก่อนหญิงวัยกลางคนได้รับการช่วยเหลือจากดอกคูณตอนที่เธอโดนฉุดกระชากแย่งกระเป๋าแบรนด์เนมจากพวกนักเลงถ้าวันนั้นไม่ได้ดอกคูณช่วยไว้เงินในกระเป๋านับล้านคงหายไปในพริบตาพัชรีจึงชวนดอกคูณมาอยู่ด้วยแต่เพราะความเกรงใจดอกคูณจึงขอทำงานบ้านแลกกับเงินค่าใช้จ่ายระหว่างที่เธอกำลังศึกษาระดับปริญญาโทเรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละน้องวันคุณหญิงพัชรีบอกกับเพื่อนสนิทแม่ของพานุวัฒน์ก็ถอนหายใจเพราะลูกชายเกลียดคนโกหกมากคงต้องใช้เวลาและให้เวลาเขาหน่อยแต่ฉันเชื่อว่าลึกๆพานุวัฒน์ก็คงจะรักดอกคูณนั่นแหละถึงได้โกรธขนาดนั้นดอกคูณเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรื่องของเธอกับแฟนหนุ่มรู้ไปถึงหูของคุณหญิงพัชรีและแม่ของแฟนหนุ่มของเธอณห้องนั่งเล่นที่บ้านของคุณหญิงพัชรีลากลับบ้านแล้วนี่นึกยังไงถึงจะมาลากลับบ้านกระทันหันฮะโถคุณนายมันก็ไม่กระทันหันดอกค่ะหนูก็เคยบอกคุณนายหลายครั้งแล้วนี่คะว่าจะกลับบ้านคุณนายลืมไปแล้วหรอคะอ๋อฉันก็มัวแต่คิดเรื่องอื่นอยู่น่ะแล้วนี่จะกลับเมื่อไรพรุ่งนี้เช้าค่ะอะไรกันทำไมเร็วอย่างนี้แล้วแบบนี้จะเตรียมการทันเหรอไม่ต้องเตรียมอะไรหรอกค่ะหนูเก็บกระเป๋าเสร็จหมดแล้วพรุ่งนี้ก็ออกแต่เช้าเลยก็เลยต้องมาลาคุณนายไว้ก่อนนะคะเตรียมการที่คุณนายหมายถึงคือเรื่องของพานุวัตรต่างหากแต่เวลานี้แผนที่ตั้งใจไว้จะทำให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกันคงไม่ทันการเสียแล้วพัชรีบอกให้นิพาพรโทรหาพานุวัตรและพูดความจริงให้หมดให้เขาฟังถ้าพี่รักดอกคูณจริงพี่คงจะรู้นะคะว่าจะต้องทำยังไงขอให้พี่โชคดีนะคะพานุวัฒน์ได้รับโทรศัพท์จากนิพาพรเขานั่งคิดทบทวนช่วงเวลาแห่งความสุขที่ผ่านมาถึงแม้ว่าเธอจะโกหกเขาแต่มันก็ไม่ได้ทำให้เขารักเธอน้อยลงมีหนำซ้ำเขายังรู้สึกโหยหาและต้องการเธอมากขึ้นเพราะช่วงเวลา1 เดือนที่ผ่านมาทั้งคู่ไม่ได้พูดคุยกันเลยทำให้เขาแทบจะเป็นบ้าในเมื่อเธอไม่ขอโทษเขาเขาก็จะขอเป็นฝ่ายไปขอโทษเธอเองเช้าวันรุ่งขึ้นดอกคูณเตรียมตัวออกเดินทางพร้อมบอกลาเจ้านายทั้งสองที่ยืนอยู่หน้าบ้านคุณนายคุณนี้รักษาสุขภาพด้วยนะคะแล้วว่างๆดอกคูณจะมาเยี่ยมค่ะ2 แม่ลูกมีท่าทีเลิกลากดีตาขึ้นลงไปมาอีกทั้งยังชะเง้อคอเอาแต่มองไปที่หน้าบ้านเหมือนกำลังรอใครสักคนก่อนที่จะมีเสียงแตรดังขึ้นดอกคูณไหนเธอก็จะไปแล้วฉันรบกวนเธอไปเปิดประตูให้ทีนะไม่รู้ว่าใครมาหาแต่เช้าได้ค่ะคุณหญิงเมื่อดอกคูณหันหลังให้กับ2 แม่ลูกและเดินตรงไปที่หน้าประตูพัชรีกับนิพาพรก็รีบเดินเข้าไปในบ้านและปิดประตูทันทีคุณพานุวัฒน์เชิญเข้ามาในบ้านก่อนสิคะไม่อ่ะฉันไม่ได้มาหาใครในบ้านนี้อ้าวคุณไม่ได้มาหาใครในบ้านนี้แล้วคุณมาจอดรถขวางทางหน้าบ้านเขาทำไมล่ะคะฉันก็แค่มารอรับคนรักของฉันแล้วก็จะขับไปส่งเธอที่บ้านแค่นั้นเองหมายความว่ายังไงอยากรู้ก็ขึ้นรถมาสิดอกคูณหญิงสาวยืนทำหน้าบ้องแบ้วดวงตากลมโตไม่ไหวติงเธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังนอนหลับไหลฝันหวานอยู่บนเตียงนอนที่หนานุ่ม
ทันใดนั้นก็ได้มีเจ้าชายเดินเข้ามาใกล้แล้วจุมพิษให้เธอตื่นฟื้นขึ้นมาดอกคูณอ๋อค่ะขึ้นรถเร็วเข้ามัวคิดอะไรอยู่พานุวัฒน์เรียกเธออยู่นาน2 นานกว่าหญิงสาวจะได้สติระหว่างทางขับรถดอกคูณก็ตัดสินใจขอโทษพานุวัฒน์กับเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาที่จริงฉันคิดว่าจะโกหกคุณแค่ตอนที่เราเจอกันที่หน้าโรงแรมเท่านั้นดอกคูณเธอยังได้พูดต่อไปอีกว่าเธอไม่คิดว่าโชคชะตาจะเล่นตลกกับเธอทำให้เธอต้องมาเจอเขาอีกครั้งและสุดท้ายก็ตกหลุมรักเธอจึงได้แสดงละครต่อไปโดยไม่รู้ว่าตอนจบมันจะเป็นอย่างไรแต่ฉันสาบานได้นะว่าฉันไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรจากคุณทั้งนั้นฉันอาจจะเห็นแก่ตัวแต่นั่นคุณก็ไม่จำเป็นต้องให้อภัยฉันก็ได้แน่นอนฉันจะไม่มีวันให้อภัยคุณถ้าหากวันนี้คุณไม่ขอโทษผมก็จะตามไปขอโทษคุณเองถึงที่บ้านคุณเลยคอยดูพานุวัฒน์เปิดไฟเขียวเลี้ยวซ้ายแล้วขับรถไปจอดชิดซ้ายที่ริมฟุตบาทนาทีนี้เป็นไงเป็นกันยังไงเขาก็ต้องบอกรักเธอเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเขาคงจะอกแตกตายเพราะความรักมันคับอยู่ในอกชายหนุ่มค่อยๆเอียงหน้าเข้าไปหอมแก้มเธอ1 ครั้งเพื่อทำโทษที่เธอบังอาจมาโกหก CEO แถวหน้าของเมืองไทยอย่างเขาดอกคูณนั่งอายหน้าแดงทำตัวไม่ถูกก่อนที่ทั้งสองจะปรับความเข้าใจในวันที่ดอกคูณรับปริญญาก็ได้มีแฟนหนุ่มกับแม่ของเขาอีกทั้งยังมีคุณหญิงพัชรีและนิพาพรมาร่วมแสดงความยินดีกับสาวใช้ไฮโซอีกด้วยจบบริบูรณ์แกหมายความว่ายังไงวะไอ้หมอฉันขอโทษนะที่ปิดบังแกมาตลอดแต่เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเว้ยโยทินอย่างหัวเสียที่หมอชาญวิทย์ปิดบังเขาเรื่องลูกที่อยู่ในท้องของบัวรินชายหนุ่มเข้าใจมาตลอดว่าลูกในท้องของบัวรินเป็นเด็กที่เกิดจากไข่ของภรรยาและน้ำเชื้อของเขาซึ่งเคยนำไปฝากไปที่โรงพยาบาล2 สามีภรรยาตั้งใจว่าจะทำกิฟต์เพราะมีบุตรยากแต่ระหว่างที่ทั้งสองขับรถไปทำธุระที่ต่างจังหวัดก็ได้เกิดอุบัติเหตุทำให้ภรรยาของโยทินเสียชีวิตในที่เกิดเหตุชายหนุ่มเสียใจมากกว่าจะทำใจได้ก็ใช้เวลาอยู่หลายปีในที่สุดเขาก็ตัดสินใจทำอุ้มบุญเพราะอยากมีลูกมากอีกอย่างน้ำเชื้อและไข่ภรรยาก็มีพร้อมอยู่แล้วจะขาดก็แต่คนอุ้มท้องหมอชาญวิทย์ซึ่งเป็นเพื่อนที่เคยเรียนมาด้วยกันก็ได้แนะนำแม่อุ้มบุญให้เธอก็คือบัวรินหญิงสาวที่มาจากต่างจังหวัดที่กำลังตกงานเช่าบ้านอยู่ในซอยเดียวกันกับหมอชาญวิทย์และเคสนี้หมอชาญวิทย์ก็เป็นคนลงมือทำให้ด้วยตัวเองโดยโยทินได้ตกลงว่าจ้างบัวรินด้วยเงินจำนวนก้อนหนึ่งและมีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรว่าเขาจะดูแลเธออย่างดีในระหว่างตั้งครรภ์ชายหนุ่มได้ให้บัวรินเข้าไปอยู่ในบ้านของตนเองโดยมีแม่น้อมแม่บ้านสูงวัยคอยดูแลเธออย่างดีมาบัดนี้หมอชันวิทย์กลับมาสารภาพว่าความจริงแล้วไข่ภรรยาของโยทินเกิดฟอไม่สามารถปฏิสนธิได้หมอชันวิทย์กลัวเพื่อนจะผิดหวังจึงได้ใช้ไข่ของบัวรินแทนซึ่งก็หมายความว่าเด็กในท้องของบัวรินนี้เป็นลูกโยทินกับบัวรินนั่นเองโยทินจึงหงุดหงิดให้กับเพื่อนรักที่ปิดบังมาตลอดชายหนุ่มบางสายกระแทกหูใส่หมอชาญวิทย์ด้วยความโมโหก่อนที่จะวิ่งลงไปที่ชั้นล่างเพื่อถามหาบัวรินด้วยสีหน้าที่ตื่นตระหนกแม่น้อมเห็นบัวรินหรือเปล่าป้ายังไม่เห็นเลยค่ะสงสัยจะยังไม่ตื่นนะคะคนท้องคนไส้ก็แบบนี้ล่ะค่ะคุณโยอ้าวคุณโยป้าแม่บ้านพูดไม่ทันจบโยทินก็วิ่งไปที่ห้องของบัวรินที่ตั้งอยู่ชั้นล่างติดกับห้องของป้าแม่บ้านนั่นเอง
เมื่อเปิดประตูเข้าไปก็ไม่พบว่ามีคนอยู่ในห้องของใช้ส่วนตัวของโบรินก็หายไปด้วยป้าโบรินหายไปไหนเธอไม่ได้อยู่ในห้องนี่หาจริงเหรอคะแล้วเธอหายไปไหนล่ะคะเกิดอะไรขึ้นชายหนุ่มได้บอกกับป้าแม่บ้านว่าเมื่อคืนเขากับโบรินได้มีปากเสียงกันนิดหน่อยแต่ไม่คิดว่าหญิงสาวจะน้อยใจจนหนีออกจากบ้านชายหนุ่มรีบคว้ากุญแจรถและขับรถออกไปตามหาโบรินทันทีป้าแม่บ้านมองตามด้วยความสงสารเจ้านายจับใจนอกจากจะเสียภรรยาที่รักไปแล้วนี่ยังจะเสียลูกไปอีกหรือคิดแล้วหญิงสูงวัยก็ถอนหายใจเบาๆก่อนจะเดินเข้าไปสำรวจภายในห้องของบัวรินและเรียกสาวใช้มาทำความสะอาดตามปกติทางด้านโยธินก็ขับรถตระเวนไปตามถนนตามกรอกซอกซอยที่คิดว่าหญิงสาวจะไปแต่ก็ไม่พบเขาออกตามหาอยู่หลายวันก็ไม่มีวี่แววว่าจะพบเธอเลยพบไหมวะไอโยไม่พบว่ะไม่รู้เธอหนีไปอยู่ที่ไหนฉันตามหาจนทั่วแล้วแม้กระทั่งบ้านที่ต่างจังหวัดแต่ก็ไม่พบหมอชาญวิทย์ลุกจากเก้าอี้เดินอ้อมมาหาเพื่อนที่นั่งซึมอยู่ตรงกันข้ามเขาเดินมาตบไหล่เพื่อนเบาๆพร้อมกับให้กำลังใจใจเย็นๆนะโยเธอคงไปไหนไม่ได้ไกลหรอกท้องโยขนาดนั้นฉันว่าเดี๋ยวก็เจอแต่ฉันเป็นห่วงลูกของฉันแล้วก็เป็นห่วงเธอด้วยชายหนุ่มสารภาพกับเพื่อนรักว่าความจริงเขาก็รู้สึกชอบบัวรินแต่ด้วยความที่เขารักภรรยามากเขาจึงยังไม่กล้าแสดงออกและพยายามข่มใจว่าเธอเป็นแค่แม่อุ้มบุญเท่านั้นแต่เมื่อรู้ว่าลูกในท้องเป็นลูกของเธอกับเขาชายหนุ่มก็เริ่มลังเลและมีใจเอ็นเอียงมาทางบัวรินมากขึ้นแต่หญิงสาวไม่รู้ตัวมาก่อนว่าผู้ว่าจ้างคนนี้แอบชอบเธออยู่บัวรินได้ไปพักอาศัยอยู่กับเพื่อนที่บ้านเช่าหลังหนึ่งที่พัทยาซึ่งเพื่อนของเธอก็ทำงานเป็นหมอนวดแผนโบราณตะเวนนวดให้ลูกค้าไปตามชายหาดพัทยาโดยเธอจะพาบัวรินไปด้วยเนื่องจากบัวรินท้องแก่มากหากเกิดเหตุฉุกเฉินจะได้พาไปหาหมอได้ทันท่วงทีบัวรินจะเดินตะเวนไปตามชายหาดรอเพื่อนทำงานเสร็จก็กลับบ้านพร้อมกันเป็นแบบนี้ทุกวันแกแน่ใจเหรอรินว่าจะไม่คืนลูกให้เขาน่ะว่านถามเพื่อนสาวในระหว่างที่กำลังเตรียมอาหารเย็นกินกันที่หน้าบ้านบัวรินนั้นเธอไม่รู้มาก่อนว่าเด็กในท้องคือเลือดเนื้อเชื้อไขของเธอเองเธอยังคงเข้าใจว่าเป็นลูกของนายจ้างกับภรรยาเพราะคุณหมอไม่ได้บอกกับเธอว่าไข่ที่นำไปผสมกับน้ำเชื้อของชายหนุ่มนั้นเป็นไข่ของเธอเองแต่เนื่องจากเธออุ้มท้องมาจนป่านนี้เธอก็รู้สึกผูกพันกับเด็กในท้องรู้สึกอยากได้เด็กคนนี้เป็นลูกของตัวเองโดยไม่รู้ความจริงว่าเด็กคือลูกของเธอโดยสายเลือดเธอจึงหาเรื่องทะเลาะกับนายจ้างและหนีออกจากบ้านมาดังกล่าวไม่ฉันอุตส่าห์อุ้มท้องมาตั้งหลายเดือนทั้งเหนื่อยแล้วก็เพลียและหนักอึ้งเรื่องอะไรฉันจะคืนเด็กคนนี้ให้กับเขาแต่เธอก็รับเงินเข้ามาครึ่งหนึ่งแล้วนะรินมันก็ถูกแล้วนี่ค่าเสียเวลาของฉันวานเห็นเพื่อนเครียดจึงไม่อยากเซาซีมากเพราะกลัวเด็กในท้องจะได้รับความกระทบกระเทือนอีกอย่างเธอก็สงสารเพื่อนด้วยก่อนหน้านั้นบัวรินก็เคยทำงานนวดแผนโบราณกับเธอพอมาระยะหลังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเพราะชายหาดถูกปิดไปเป็นปีพอกลับมาเปิดอีกทีลูกค้าก็หดหายรายได้ก็ไม่พอค่าใช้จ่ายเธอจึงเข้ากรุงเทพเพื่อหางานทำตะเวนหาอยู่นานก็ไม่ได้งานสักทีจนได้พบกับคุณหมอชาญวิทย์ซึ่งมีบ้านพักอยู่ในซอยเดียวกันกับที่บ้านที่เธอเช่าอยู่คุณหมอจึงได้เสนอเรื่องอุ้มบุญให้กับเธอด้วยความที่เธอไม่เคยอุ้มท้องมาก่อนและไม่เคยมีแฟนจึงอยากลองดูเพราะได้เงินก้อนแถมได้กินดีอยู่ดีระหว่างตั้งครรภ์จนถึงคลอด
สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจหนีออกมาเพราะหลงรักเด็กในท้องเหมือนลูกแท้ๆจึงต้องมาอาศัยอยู่กับเพื่อนที่พัทยาดังกล่าวคุณโยคะได้ข่าวแม่โบรินทร์หรือยังคะนี่ก็เป็นเดือนแล้วนะคะเธอจะอยู่ยังไงท้องโยออกอย่างนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับป้าชายหนุ่มตอบแม่น้อมด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดก่อนจะขับรถออกไปทำงานทุกคนเป็นห่วงโบรินทร์โดยเฉพาะโยทินซึ่งเขาเองก็แอบชอบโบรินทร์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วและยิ่งได้รู้ว่าลูกในท้องของโบรินทร์เป็นลูกของเขากับเธอเขาก็ยิ่งเป็นห่วงทั้งแม่และลูกแต่ก็ไม่รู้จะไปตามหาที่ไหนได้แต่รอให้เธอติดต่อกลับมาเช้าวันนี้คุณหมอชาญวิทย์เข้าเวรสายเพราะเป็นวันหยุดในทุกวันหยุดเขาจะต้องรดน้ำต้นไม้หน้าบ้านด้วยตนเองก่อนจะออกไปทำงานในระหว่างที่เขากำลังตัดแต่งกิ่งไม้ข้างบ้านเขาก็ได้เห็นว่ามีใครคนหนึ่งเข้ามาในบ้านของโบรินทร์ไม่ใช่ใครที่ไหนเขาก็เป็นป้าและลุงของโบรินทร์นั่นเองที่มาจากต่างจังหวัดเพื่อขนของใช้บางส่วนไปที่ต่างจังหวัดหมอชาญวิทย์จึงตะโกนถามออกไปสวัสดีครับคุณป้าคุณลุงเป็นญาติของโบรินทร์เหรอครับใช่ค่ะคุณพอดีป้ากับลุงน่ะมาขนของโบรินทร์กลับบ้านนอกมันบอกว่าคงไม่ได้กลับมาอยู่ที่นี่แล้วป้าก็เลยพาลุงมาขนของมันไปไว้ที่บ้านนะคะคุณมีอะไรหรือเปล่าคะชายหนุ่มเอ่ยถามถึงบัวรินว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหนทำไมไม่กลับบ้านและทำไมไม่กลับมาอยู่ที่นี่ด้านป้ากับลุงก็ไม่รู้มาก่อนว่าบัวรินรับจ้างอุ้มบุญเขาจึงตอบไปตามตรงว่าบัวรินไปอยู่ที่พัทยากับเพื่อนหมอชันวิทย์ยิ้มออกทันทีรีบขอบคุณป้ากับลุงก่อนจะเข้าบ้านเตรียมตัวออกไปทำงานทันทีระหว่างที่รถติดไฟแดงชายหนุ่มก็รีบกดมือถือไปหาเพื่อนรักเฮ้ยไอโยฉันรู้แล้วว่าบูรินอยู่ที่ไหนจริงเหรอวะไอวิทย์เออฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้สองหนุ่มขับรถมุ่งไปที่พัทยาตามที่ป้าของบูรินบอกเมื่อไปถึงก็เดินตรงไปที่ชายหาดเพื่อตามหาบูรินกับเพื่อนที่คาดว่าน่าจะอยู่บริเวณนี้ตามพิกัดที่ป้ากับลุงบอกมาแต่ก็ไม่พบเนื่องจากหญิงสาวทั้งสองได้หลบไปอยู่ที่อื่นก่อนที่ชายหนุ่มจะมาถึงทางนี้ลุงกับป้าก็ได้โทรไปบอกบัวรินว่าคุณหมอข้างบ้านถามถึงเธอบัวรินจึงกลัวว่าคุณหมอชันวิทย์จะไปตามหาเธอจึงพากันรีบหลบหนีไปอยู่ที่อื่นเอาไงดีวะไอวิทย์ที่นี่ก็ไม่เจอแล้วทำไมเธอต้องหนีฉันด้วยวะฉันไม่เข้าใจนั่นสิลองเข้าไปตามดูทางโน้นก่อนดีกว่าไหมเผื่อว่าพวกเธอจะย้ายไปทำงานอยู่ที่จุดอื่นเพราะดูแล้วแถวเนี้ยไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเลยเดี๋ยวเราไปดูทางโน้นก่อนเถอะสองหนุ่มขับรถตระเวนไปตามถนนเลียบชายหาดและลงไปทุกหาดแต่ก็ไม่พบจนทั้งสองเริ่มถอดใจไอวิทย์ฉันถามแกหน่อยเถอะเรื่องเด็กในท้องโบรินทร์เธอรู้หรือเปล่าว่าเป็นลูกของเธอกับฉันไม่ใช่เป็นลูกของฉันกับเมียฉันตามที่เธอเข้าใจจะรู้ได้ยังไงล่ะก็ฉันไม่ได้บอกเธอนี่เพราะฉันเก็บไว้เป็นความลับใครจะไปบอกล่ะเธอรู้แค่ว่าเธอรับจ้างอุ้มท้องให้กับแกก็แค่นั้นก็แล้วทำไมต้องอุ้มลูกหนีฉันด้วยล่ะหมอโยทินได้อธิบายให้เพื่อนฟังว่าเคสแบบนี้เขาเจอมาเยอะผู้หญิงเหล่านั้นเมื่ออุ้มท้องได้สักระยะหนึ่งเธอจะรู้สึกผูกพันกับเด็กในท้องเหมือนเป็นลูกของตัวเองบางคนก็อุ้มลูกหนีไปเลยไม่คืนให้กับนายจ้างเคสแบบนี้เจอมาหลายรายแล้วระยะหลังนายจ้างจึงมักจะพาแม่อุ้มบุญเข้าไปอยู่ในการดูแลของตนเองจนกว่าเธอจะคลอดทางนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เธอหลบหนีนั่นเองมีแบบนี้ด้วยเหรอวะมีสิแล้วนี่แกจะเอายังไงต่อก็คงจะกลับกรุงเทพก่อนช่วงนี้งานฉันยุ่งมาก
ยังไงฉันฝากแกช่วยเป็นธุระให้ด้วยนะเรื่องค่าใช้จ่ายไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจัดการให้หมอชาญวิทย์รับปากว่าจะช่วยเป็นธุระเรื่องนี้ให้โดยการว่าจ้างนักสืบเอกชนไปสืบหาโบรินทร์อีกทาง1 เดือนผ่านไปก็ยังไม่พบช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยเพื่อนฉันเจ็บท้องคลอดช่วยพาเขาไปโรงพยาบาลทีค่ะว่านวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากบรรดาพ่อค้าแม่ขายในตลาดเพื่อให้ช่วยนำเพื่อนที่กำลังเจ็บท้องคลอดขึ้นหลังรถกระบะก่อนที่เธอจะรีบขับรถพาเพื่อนไปยังโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดนั่นก็คือโรงพยาบาลรัฐในตัวเมืองอำเภอชะอำในเวลาเดียวกันหมอชาญวิทย์กำลังพูดคุยกับเพื่อนหมอด้วยกันนานแล้วที่เขาไม่ได้มาเจอกันวันนี้หมอชาญวิทย์ได้มาทำธุระที่นี่จึงแวะมาเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลแห่งนี้และระหว่างที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่ในห้องนางพยาบาลคนหนึ่งก็วิ่งเข้ามาบอกกับคุณหมอบอกว่าคนไข้ใกล้คลอดแต่หมอสูตินารีหรือหมอทำคลอดยังไม่เข้ามาคุณหมอชาญวิทย์ซึ่งเป็นหมอสูตินารีอยู่แล้วจึงรับอาสาทำคลอดให้นางพยาบาลรีบพาคุณหมอชาญวิทย์ไปที่ห้องคลอดทันทีที่ได้พบกับหญิงสาวที่ร้องเสียงหลงด้วยความเจ็บปวดเขาก็จำได้ว่าเธอก็คือบัวรินทร์นั่นเองแต่ตอนนั้นเขาไม่ได้คิดอะไรคิดอย่างเดียวว่าจะต้องทำคลอดให้ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกหมอหนุ่มจัดการทำคลอดด้วยการผ่าตัดเพราะเธอไม่สามารถคลอดด้วยตนเองได้เพราะอาจอันตรายถึงแก่ชีวิตด้วยความดันที่ไม่คงที่และในที่สุดบัวรินทร์ก็ได้คลอดลูกชายหน้าตาน่ารักน่าชังน้ำหนักเกือบ3 กิโลกรัมหนูน้อยถูกนำไปไว้ที่ห้องเด็กอ่อนเพื่อให้คุณแม่ได้พักฟื้นเพราะยังไม่ได้สติจากยาสลบโดยมีว่านเพื่อนสาวนั่งเฝ้าอยู่ไม่ห่างหมอชาญวิทย์รีบโทรศัพท์ไปบอกกับโยธินว่าเขาได้พบกับบัวรินทร์แล้วและเธอก็เพิ่งคลอดลูกชายตามที่โยธินต้องการชายหนุ่มดีใจมากรีบขับรถลงไปที่ประจวบและตรงไปที่อำเภอชะอำยังโรงพยาบาลที่หมอชาญวิทย์ได้บอกไว้เมื่อไปถึงเขาก็รีบเข้าไปที่ห้องเด็กอ่อนทันทีและได้พบกับบุตรชายหน้าตาน่ารักน่าชังกำลังนอนหลับตาพริ้มคุณพ่อคนใหม่ยิ้มทั้งน้ำตาที่ได้เห็นเลือดเนื้อเชื่อไขของตนเองแล้วชายหนุ่มก็รุดเข้าไปเยี่ยมบัวรินทร์ที่กำลังกึ่งหลับกึ่งตื่นเพราะฤทธิ์ยาสลบที่ยังไม่หมดดีหญิงสาวเห็นหน้าโยธินผู้เป็นนายจ้างเธอก็ตกใจอย่างมากไม่คิดว่าเขาจะมาหาเธอแล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะหาเธอเจอด้วยแต่เนื่องจากเธอยังอ่อนเพลียมากประกอบกับยาชาก็เริ่มหมดฤทธิ์ความเจ็บปวดเริ่มเข้ามาแทนที่แต่ถึงกระนั้นเธอก็ยังห่วงลูกบอกให้นางพยาบาลพาลูกมาไว้ในห้องเพราะเกรงว่านายจ้างจะเอาลูกคืนไปซึ่งความจริงชายหนุ่มไม่คิดจะเอาลูกกลับคืนถ้าจะเอาไปเขาก็จะต้องพาบัวรินทร์ไปด้วยเพราะเธอคือแม่ของลูกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้โยธินยังไม่ได้บอกให้บัวรินทร์ได้รู้ว่าแท้จริงเธอคือแม่ของเด็กคนนี้โดยสายเลือดทำให้หญิงสาวยังคงหวาดระแวงว่าเขาจะเอาลูกไปจากเธอรินฉันว่าเธอคืนลูกให้เขาเถอะยังไงเด็กคนนี้ก็เป็นลูกของเขาไม่ใช่ลูกของเธอนะเธอก็แค่รับจ้างอุ้มท้องแค่นั้นยอมรับความจริงเถอะนะรินเธอจะเหมาว่าเป็นลูกของเธอเองไม่ได้นะว่านเตือนสติเพื่อนอีกครั้งเธอไม่อยากให้เพื่อนต้องเสียใจไปมากกว่านี้เพราะยังไงเด็กคนนี้ก็เป็นลูกของคนอื่นอยากให้เพื่อนทำใจและคืนลูกให้เขาไปเธอเองก็ได้เงินก้อนโตมาตั้งตัวแต่บัวรินทร์สายหน้าเอาแต่ร้องไห้ตลอดเวลาไม่ยังไงฉันก็ไม่มีทางคืนลูกให้เขาเด็ดขาดฉันรู้สึกผูกพันกับเด็กคนนี้มากฉันรู้สึกว่าเขาเป็นลูกของฉันเธออย่ามาบังคับฉันเลยนะว่านบัวรินทร์เอ่ยกับเพื่อนทั้งน้ำตาโดยไม่รู้ว่า
โยทินได้ลงชื่อเป็นพ่อของเด็กคนนี้ในใบแจ้งเกิดไปเรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นอันชอบธรรมเพราะเด็กคนนี้เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาจริงๆฉันยินดีกับนายด้วยนะโยทินในที่สุดนายก็ได้ลูกชายสมใจแถมได้แม่ของลูกอีกด้วยฉันก็ต้องขอบใจแกนะเว้ยถ้าไม่ได้แกฉันก็คงไม่สมหวังแบบนี้หรอกสองคนเพื่อนซีคุยกันอยู่ในห้องทำงานของหมอประจำโรงพยาบาลอีกคนหนึ่งซึ่งก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับหมอชาญวิทย์โยทินเองก็เพิ่งได้รู้จักและยังฝากให้คุณหมอช่วยดูแลลูกกับภรรยาของเขาให้ดีที่สุดไม่ต้องห่วงนะครับผมจะดูแลเธอเป็นอย่างดีสบายใจได้ครับอีกสัก 3-4 วันก็พาคุณแม่กลับไปพักฟื้นที่บ้านได้เลยครับคุณหมอเจ้าของไข้ยังบอกอีกว่าการผ่าตัดคลอดทำให้เจ็บแผลมากในช่วงแรกๆไม่เหมือนผ่าคลอดปกติห้ามยกของหนักห้ามออกกำลังกายหนักเพราะจะทำให้แผลผ่าตัดปริได้และติดเชื้อได้ชายหนุ่มก็รับปากอย่างมั่นเหมาะก่อนที่ทั้ง3 คนจะรุดไปที่ห้องพักฟื้นที่มีคุณหมอเจ้าของไข้กำลังตรวจอาการของบัวรินอยู่ในห้องและเมื่อเจอ2 หนุ่มแปลกหน้าที่เดินเข้าไปกับคุณหมอประจำโรงพยาบาลก็เดาว่าน่าจะเป็นญาติของคนไข้จึงเอ่ยถามว่าคนไหนเป็นคุณพ่อของเด็กและเป็นสามีของหญิงสาวคนนี้ผมเองครับคุณหมอผมเป็นสามีของเธอแล้วก็เป็นพ่อของเด็กครับคุณโยทินบัวรินอุทานออกมาด้วยความแปลกใจทำไมชายหนุ่มคนนี้ถึงได้พูดแบบนั้นยิ่งทำให้เธอกลัวว่านายจ้างคนนี้จะมาเอาลูกของเธอไปหญิงสาวจึงสั่งให้นางพยาบาลนำลูกน้อยของเธอมานอนที่ห้องด้วยไม่ยอมให้ใครอุ้มเด็กออกไปไหนทางด้านชายหนุ่มก็รีบกลับบ้านเพื่อจัดห้องใหม่สำหรับลูกและแม่ของลูกที่เขาเริ่มรู้สึกรักเธอมากขึ้นโยทินได้บอกให้ป้าน้อมจัดห้องอย่างดีพร้อมเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันและได้สั่งให้นำสาวใช้มาคอยรับใช้บัวรินโดยเฉพาะซึ่งแม่น้อมก็จัดตามที่เจ้านายได้สั่งอย่างไม่ขัดตกบกพร่องและยินดีกับเจ้านายที่ได้ลูกชายสมใจแต่ป้าแม่บ้านก็ยังแปลกใจเหตุใดชายหนุ่มจึงยังคงให้แม่อุ้มบุญพักอยู่ในบ้านอีกแถมยังให้สาวใช้มาคอยรับใช้เธออีกด้วยทั้งนี้ก็เพราะว่าแกไม่คิดว่าเจ้านายจะชอบพอกับเด็กคนนั้นเพราะเห็นทั้งสองทะเลาะกันบ่อยๆแต่ป้าแม่บ้านก็ไม่กล้ายุ่งเรื่องของเจ้านาย3 วันผ่านไปที่โรงพยาบาลรินจะไปจริงๆเหรอใช่ตอนนี้แผลฉันก็หายดีแล้วฉันไม่อยู่ให้เขามาเอาลูกฉันไปหรอกเธอช่วยฉันหน่อยนะว่านเออช่วยก็ช่วยว่านไม่อยากขัดใจเพื่อนเธอจัดการเก็บข้าวของใส่กระเป๋าเพื่อเตรียมออกจากโรงพยาบาลส่วนค่าใช้จ่ายทั้งหมดบัวรินได้ขอให้ว่านออกให้ก่อนเมื่อจัดการทุกอย่างเรียบร้อยว่านก็อุ้มหนูน้อยไปที่ลานจอดรถส่วนบัวรินเธอขอให้พยาบาลเข็นเพื่อนสาวไปส่งที่รถและทันใดนั้นก็มีรถของโยทินขับมาจอดขวางทางชายหนุ่มรีบลงมาจากรถและตรงเข้าไปขวางหญิงสาวทั้งสองทันทีผมนึกแล้วว่าคุณจะต้องหนีทำไมคุณต้องหนีทำไมจะต้องพาลูกของเราหนีด้วยบัวรินลูกของเราคุณหมายความว่ายังไงคะคุณโยทินผมก็หมายความว่าลูกของผมก็คือลูกของคุณครึ่งหนึ่งเขาเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของคุณกับผมไม่ใช่ผมกับภรรยาอย่างที่คุณเข้าใจบัวรินและว่านอึ้งไปชายหนุ่มเดินตรงไปที่บัวรินที่นั่งอยู่ในรถเข็นเขาย่อกายลงข้างๆเธอก่อนจะเอื้อมมือไปกุมมือทั้งสองของหญิงสาวเอาไว้สายตาที่อ่อนโยนของเขาทำให้หญิงสาวหวั่นไหวได้ไม่น้อยคุณจะทำอะไรคะคุณกลับไปอยู่กับผมเหมือนเดิมนะตาหนูต้องการแม่อย่างคุณผมเองก็ต้องการให้คุณไปอยู่ด้วยว่าน
ฉีกยิ้มแสดงความยินดีกับเพื่อนในขณะที่บัวรินยังงงกับเหตุการณ์ที่เธอไม่คาดฝันเพราะตลอดเวลาเธอเข้าใจว่าเด็กคนนี้คือลูกของนายโยธินกับภรรยาซึ่งเป็นผู้ว่าจ้างเมื่อได้รู้ว่าเขาเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเธอก็ยิ่งดีใจจนพูดไม่ออกน้ำตาล้นออกมาโดยไม่รู้ตัวหญิงสาวได้ตัดสินใจไปอยู่ที่บ้านนายโยธินและเธอก็ได้รับการดูแลจากโยธินเป็นอย่างดีผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นพ่อของลูกเธอคุณบัวรินคะข้าวต้มร้อนๆค่ะวันนี้ป้าทำสุดฝีมือเลยนะคะป้าคะเรียกบัวรินเหมือนเดิมก็ได้ค่ะไม่ได้หรอกค่ะคุณบัวรินน่ะเป็นแม่ของคุณหนูและเป็นภรรยาของคุณโยธินป้าจะเรียกบัวรินเฉยๆได้ยังไงกันล่ะคะแต่หนูยังไม่ได้เป็นอะไรกับเจ้านายของป้าเลยนะคะจะเรียกว่าเป็นภรรยาได้ยังไงป้าน้อมหัวเราะเบาๆในความไร้เดียงสาของเธอเพราะแม่น้อมรู้จักเจ้านายของเธอดีว่าลองได้ชอบใครแล้วไม่มีวันที่เขาจะปล่อยให้เธอหลุดมือไปได้แน่นอนป้าไปดีกว่าค่ะให้นางน้อยมันทำกับข้าวอยู่คนเดียวเดี๋ยวจะเละเทะไม่อร่อยทานข้าวต้มให้หมดนะคะคุณรินป้าแม่บ้านฉีกยิ้มอย่างมีความสุขที่เห็นเจ้านายมีครอบครัวที่อบอุ่นและสมบูรณ์แม้จะยังไม่เต็มร้อยก็เถอะก็ถือว่ามาได้ครึ่งทางแล้วหลังจากที่แผลเธอหายดีหญิงสาวก็ได้ทำงานบ้านปกติทั้งที่ป้าแม่บ้านก็ห้ามแต่เธอก็ไม่ฟังบอกไม่อยากอยู่เฉยๆแต่เมื่อโยธินมาเห็นเข้าก็สั่งห้ามเธอทำงานบ้านอีกและรีบพาเธอขึ้นรถขับออกไปจากบ้านนี่คุณโยธินจะพาฉันไปไหนคะจอดรถเดี๋ยวนี้นะฉันจะกลับไปหาลูกคุณต้องไปกับผมไปไหนคะเดี๋ยวก็รู้20 นาทีผ่านไปรถเก๋งสีขาวก็ขับมาถึงที่ว่าการเขตบัวรินไม่เข้าใจนี่เขาจะพาเธอมาทำไมที่นี่คุณพาฉันมาทำไมที่นี่คะชายหนุ่มไม่พูดไม่จาเปิดประตูลงจากรถแล้วเดินอ้อมไปเปิดประตูให้เธอลงจากรถลงมาเถอะเดี๋ยวก็รู้โยธินพาบัวรินเข้าไปภายในและได้พาเธอไปจดทะเบียนสมรสหญิงสาวก็เซ็นชื่อแบบงงๆและเดินออกจากที่ว่าการเขตแบบเบลอๆเช่นกันหลังจากวันนั้นบัวรินก็ได้อยู่ที่บ้านหลังนั้นในฐานะภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วเธอก็ได้ขึ้นเป็นคนผู้หญิงของบ้านอย่างเต็มตัว3 เดือนต่อมาอะไรนะไอวิทย์อ๋อโอเคขอบใจมากนะเพื่อนชาญวิทย์บอกกับโยธินว่าเขาได้จัดงานแต่งเล็กๆที่ชายหาดให้โยธินกับบัวรินชายหนุ่มจึงบอกกับภรรยาว่าจะพาไปพักผ่อนตากอากาศที่ริมทะเลเช้าวันรุ่งขึ้นรถตู้สีขาวก็มาจอดเตรียมพร้อมที่หน้าบ้านหลังใหญ่คุณโยคุณรินรถพร้อมแล้วนะคะพวกเราก็พร้อมแล้วค่ะแม่น้อมเรียกเจ้านายทั้งสองที่กำลังเดินลงมาจากชั้น2พร้อมลูกน้อยวัย3 เดือนวัยกำลังน่ารักน่าชังทุกคนในบ้านรู้ว่านี่คือแผนการที่หมอชาญวิทย์จัดไว้ให้ทั้งสองยกเว้นบัวรินที่ไม่รู้เรื่องเธอเข้าใจว่าแค่ไปเที่ยวพักผ่อนชายทะเลเท่านั้นเมื่อไปถึงบัวรินก็อุ้มลูกน้อยเดินลงไปที่ชายหาดด้วยเท้าเปล่าน้ำที่ใสสะอาดและหาดทรายที่ขาวละเอียดสัตว์ขึ้นมากระทบเท้าเดียวที่เดินทอดน่องไปตามชายหาดโดยมีโยธินสามีของเธอเดินตามมาติดๆขณะที่หญิงสาวกำลังชี้ไม้ชี้มือให้ลูกน้อยได้ดูนั่นดูนี่สายตาของเธอก็หันไปเห็นซุ้มดอกไม้สีขาวอยู่ไกลๆเอ๊ะคุณโยตรงนั้นเขามีงานแต่งหรือเปล่าคะไหนจริงด้วยสิงั้นเราเดินไปร่วมแสดงความยินดีกับเขาดีกว่านะไปเถอะ3 คนพ่อแม่ลูกเดินตรงไปที่งานดังกล่าวบริเวณงานตกแต่งด้วยดอกไม้สีขาวและสีชมพู
มีซุ้มดอกไม้เป็นรูปหัวใจขนาดใหญ่มีโต๊ะเล็กๆพร้อมเครื่องดื่มจัดวางอย่างพรั่งพร้อมเมื่อทั้งสองพร้อมลูกชายเดินเข้าไปถึงเสียงปรบมือก็ดังลั่นพร้อมเสียงชัยโยโห่ร้องแสดงความดีใจกับทั้งคู่บัวรินยืนตะลึงทั้งตกใจและแปลกใจเกิดอะไรขึ้นและยิ่งทำให้เธอแปลกใจเข้าไปอีกเมื่อเห็นว่าหมอชาญวิทย์ควงแขนว่านเดินเข้ามาหาเธอและสามีว่านนี่เธอกับคุณหมอใช่เราสองคนคบกันสักพักแล้วล่ะและอีกไม่นานเราก็จะแต่งงานกันจริงไหมคะหมอครับเราสองคนก็เลยจัดงานแต่งเล็กๆให้คุณทั้งสองหวังว่าคงจะถูกใจนะครับคุณบัวรินทร์หมอชาญวิทย์พูดเสริมพร้อมรอยยิ้มที่จริงใจและมีความสุขเช่นเดียวกับทุกคนในงานทางแม่น้อมสาวใช้อีก 2-3 คนและนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวต่างก็ยิ้มอย่างมีความสุขแม่น้อมเดินเข้าไปอุ้มหนูน้อยจากมือของบัวรินทร์เพื่อปล่อยให้คุณพ่อคุณแม่ได้สวมแหวนแต่งงานและบอกรักกันอย่างเป็นทางการแต่งงานกับผมนะครับบัวรินทร์ชายหนุ่มคุกเข่าขอเธอแต่งงานและสวมแหวนมั่นวงเล็กให้กับภรรยาสุดที่รักนี่เป็นครั้งแรกที่เขาขอเธอแต่งงานและบอกรักอย่างเป็นทางการหลังจากที่อยู่ด้วยกันมาหลายเดือนหญิงสาวพยักหน้าเบาๆเผยรอยยิ้มที่มีความสุขอย่างเต็มเปี่ยมแล้วชายหนุ่มก็ลุกขึ้นริมฝีปากหนาจุ่มพิษลงไปที่หน้าผากนวลก่อนจะดึงร่างหญิงสาวเข้ามาสวมกอดท่ามกลางเสียงปรบมือเฮลั่นทั่วชายหาดจบบริบูรณ์